ยดาไม่ได้มองภาพแบบที่มันใหญ่ขนาดนั้นนะคะเหมือนมองภาพตามความเป็นจริงบนสัจธรรมว่าแบบเราได้ทำในสิ่งที่เรารักเราได้รับผิดชอบหน้าที่ของเราในแต่ละวันอะให้มัน complete ไปแล้วทำออกมาให้มันดีที่สุดอะค่ะแต่ว่าอย่างอื่นๆที่เป็นภาพใหญ่ๆอะค่ะรู้สึกว่ามันเป็นของขวัญมากกว่าเหมือนเป็นโบนัสในการทำงานให้กับหนูเองรู้สึกว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จที่สุดแล้วค่ะแทนเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบว่ากดดันหรือคาดหวังกับตัวเองแต่แทนแค่มองว่าอยากอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะแทนไม่ได้คาดหวังว่าแบบเราจะต้องแบบโด่งดังไปไกลแค่ไหนแต่เราแค่อยากทำผลงานให้ออกมาดีแล้วก็แทนอยากเป็นแบบนักแสดงที่พัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นนักแสดงที่ดีค่ะสวัสดีค่ะยดานะคะแทนดวงแก้วค่ะค่ะพวกเราเป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่องเพย์พักรักไม่คาดฝันค่ะกระแสจากเรื่องนี้ก็คือผลตอบรับแบบดีมากๆเลยค่ะแฟนๆก็ให้การต้อนรับพวกเราน้องใหม่ในจักรวาล GL ค่ะรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่แบบว่าให้การตอบรับพวกเรามาตลอดค่ะหายเหนื่อยใช่ค่ะตอนถ่ายเหนื่อยมากจริงๆเพราะว่าเรื่องนี้คือถ่ายทำกันแบบค่อนข้างหนักเหมือนเรามีระยะเวลาในการถ่ายแค่นิดเดียวค่ะมันก็ต้องถ่ายในวันหนึ่งเนี่ยคือหลากหลายซีนมากๆค่ะหลากหลายอารมณ์เหนื่อยค่ะก็ถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของแทนแล้วก็เป็น GL เรื่องแรกของแทนเลยด้วยค่ะก็ตอนถ่ายทำก็เรียกว่าเหนื่อยค่ะใช่ค่ะแบบที่ยาดาบอกว่าด้วยสภาพอากาศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแบบแดดออกมีฝนตกอะไรบ้างค่ะก็แต่พวกเราก็ลุยค่ะแต่ว่าพอได้ดูจริงๆแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยค่ะจริงๆก่อนหน้านั้นไม่ได้แพลนเลยค่ะคือไม่ได้แบบมาเกี่ยวข้องกับด้านการแสดงหรืออะไรอย่างนี้มาก่อนเลยค่ะแต่ว่าพอดีได้รับโอกาสค่ะจากช่อง3ค่ะให้แทนมาลองแคสดูค่ะแล้วก็พอดีเหมือนอาจจะได้แบบเข้ากับบทหรือแบบคาแรคเตอร์มีความเข้ากับตัวลิลลินค่ะก็เลยได้มีโอกาสมาเล่นค่ะพี่เขาน่าจะเจอจากในออนไลน์แบบโซเชียลมีเดียค่ะแบบ TikTok IG ค่ะแล้วก็เลยอาจจะแบบเรียกเข้ามาคุยมาแคสติ้งค่ะก็เป็นแคสติ้งครั้งแรกของเราเหมือนกันเลยด้วยค่ะตื่นเต้นแทนเรียนด้านบริหารมาค่ะด้านเศรษฐศาสตร์ด้านมาร์เก็ตติ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าจะทำงานสายนี้เลยค่ะอันนี้ก็เรียกว่าเปลี่ยนเส้นทางไปเลยเรียกว่าตัดสินใจยากอยู่ค่ะแต่ว่าด้วยความที่เวลามันจำกัดค่ะเราต้องตัดสินใจแบบเร็วเลยค่ะตอนนั้นก็คิดว่าเป็นเส้นทางที่เราอยากทำจริงไหมค่ะซึ่งแทนก็อาจจะยังไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าคิดว่าอยากลองก่อนค่ะมันเป็นอะไรที่ด้านนี้ไม่ใช่ว่าแทนไม่ชอบนะคะแทนก็สนใจเพราะแทนคิดว่าแทนเป็นเด็กแบบชอบทำกิจกรรมแล้วก็ชอบลองอะไรใหม่ๆตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะแล้วก็คิดว่าเราก็ชอบในการดูหนังดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันค่ะก็คิดว่าอยากลองดูค่ะก็ปรับค่อนข้างเยอะค่ะปกติเราคือเหมือนเราก็เป็นนักแสดงเนอะเราก็รับบทแต่ละบทบาทไปตามหน้าที่แล้วก็เหมือนเราก็ทุ่มเทในพาร์ทของการแสดงเป็นตัวละครนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราเข้าสู่วงการแบบ GL ปุ๊บอะค่ะด้วยความที่เนื้อเรื่องเนี่ยเราถูกถ่ายทอดออกมาเป็นแนวแบบโรแมนติกใช่ไหมคะนั่นแปลว่าแบบเรากับพาร์ทเนอร์ของเราอะค่ะมันจะต้องมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกที่แคสด้วยกันนะคะยะก็เป็นคนแบบบอกกับพี่ดิวว่าคิดว่าคนนี้โอเคนะอะไรเงี้ยหมายถึงว่ารู้สึกว่าแบบตอนเล่นด้วยกันแล้วเขาดูเป็นคาแรคเตอร์นี้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะพี่ดิวก็โอเคงั้นถ้ายะโอเคพี่ดิวก็โอเคอะไรเงี้ยค่ะก็ได้มาเจอกับแทนแล้วก็กลายเป็นว่าพอด้วยความที่แทนแบบยังไม่เคยมีประสบการณ์ค่ะยะห่วงแทนทุกเรื่องเลยเหมือนแบบห่วงมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบคอยแนะนำในทุกๆอย่างที่เท่าที่ยะจะทำได้แบบซัพพอร์ตทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนรู้สึกว่าแบบมีห่วงเพิ่มมาอีก1ห่วงแต่ว่าตอนเนี้ยวางแล้วค่ะวางห่วงแล้วเพราะว่าเขาปรับตัวได้ดีค่ะก็เลยคิดว่าโอเคอยากเห็นเขาแบบเติบโตไปในวงการบันเทิงได้อีกเราก็จะเป็นแบบจุดเล็กๆที่คอยซัพพอร์ตเขาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันคลิกมันเป็นเรื่องของเซนส์มากกว่าแบบใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยค่ะเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้รู้จักเขาเลยคือเรียกว่าเหตุผลแทบจะไม่มีเลยใช้แค่ความรู้สึกเลยค่ะ
ก่อนเข้าซีนวันนั้นก็เห็นเขาแบบดูเกรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพยายามแบบละลายพฤติกรรมแบบใช้จิตวิทยานิดนึงพยายามพูดคุยกับเขาเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องมาเข้าฉากกับเราเลยทันทีโดยที่แบบมันไม่มีเวลาได้ต่อบทด้วยกันได้ทำความรู้จักกับตัวละครมากขนาดนั้นก็เลยแบบพยายามละลายพฤติกรรมเขาให้เขาอยู่ในโหมดที่แบบสบายมากที่สุดก่อนที่จะเข้าฉากด้วยกันค่ะหลอกเด็ก พอพี่เขาบอกว่าอยากให้มาแคสคู่กับยดานรินยาค่ะแทนก็โอ้แบบยดาเลยเหรอค่ะก็รู้จักค่ะแต่ว่าไม่เคยเห็นตัวจริงก็ไม่รู้ว่าจริงๆตัวจริงแล้วจะเป็นยังไงอะค่ะแต่ว่าพอมาเจอก็เหมือนพี่ในห้องเขาพูดว่าแบบทำตัวสบายๆไม่ต้องคิดว่าเขาเป็นยดา ไม่ต้องคิดว่าเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยแทนก็สบายเลยค่ะแล้วบวกกับที่เขาก็เหมือนแบบไอซ์เบรกกิ้งกับแทนด้วยก็เราก็มีพูดคุยกันเพื่อทำความรู้จักกันเล็กน้อยก่อนเข้าฉากแต่พอเข้าฉากจริงแล้วตอนแรกแทนก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะเพราะแทนก็แอบเกรงเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่เคยแคสติ้งมาก่อน คือวันที่แคสติ้งอะค่ะคนก่อนหน้าแทนที่มาแคสอะค่ะเหมือนเขาเจอยะปุ๊บอะเขาเกรงมากจนเขาแบบร้องไห้เหมือนเขารู้สึกตื่นเต้นด้วยแล้วก็รู้สึกแบบกดดันด้วยบรรยากาศห้องในวันนั้นเหมือนผู้ใหญ่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแทนอะมาต่อจากคนนั้นเป็นคนที่สองอะค่ะทุกคนอะมีประสบการณ์จากคนแรกที่เหมือนเขาร้องไห้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยแบบพยายามที่จะคามดาวเขาให้มากที่สุดอะค่ะก็โชคดีที่เหมือนเขาแบบปรับตัวแล้วเขาก็แบบเปิดใจด้วยค่ะมันก็เลยทำให้การแคสในวันนั้นอะเลือกเขาตั้งแต่วันนั้นเลยใช่แทนคิดว่าวันนั้นแทนแค่ทำตัวเองให้มีสติแล้วก็เหมือนเปิดรับทุกอย่างตรงหน้าด้วยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าการแคสติ้งมันผ่านไปแบบง่ายค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเล่นปั๊บเหมือนจังหวะอะไรมันก็เข้ากันได้ค่ะเพราะว่าเวลาแคสจริงมันก็ต้องทดสอบหลายซีนแล้วมันก็จะมีแบบดราม่ามีซีนเลิฟซีนมีอะไรอะค่ะเพื่อดูเคมี ก็สนุกดีนะคะจริงๆเห็นการเติบโตของวงการบันเทิงเนี้ยขึ้นเรื่อยๆเลยโดยเฉพาะปีหลังๆเนี้ยเราได้เห็นแบบการเติบโตทางด้านอุตสาหกรรมบันเทิงแล้วก็การเติบโตของนักแสดงไทยที่มีชื่อเสียงไกลระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้านมากๆเลยที่แบบเห็นนักแสดงคนไทยอะค่ะได้ไปสู่แบบสายตาระดับโลกแล้วก็สำหรับตัวยดาเองอะค่ะก็ได้เรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆรู้สึกว่ามิติในวงการบันเทิงอะค่ะ มันเป็นมิติที่มันมีหลากหลายอย่างมากๆอยู่ในโลกนี้โดยที่แบบยดาก็ไม่ได้หยิบขึ้นมาซะทั้งหมดเพราะว่ามันมีเยอะมากๆค่ะเราก็อยู่ในจุดของเราที่เราเรียกว่าพึงพอใจในจุดที่เราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่ามีความสุขและเก็บเกี่ยวความสุขนั้นไประหว่างทางค่ะสำหรับตัวยดาเองอะยดาไม่ได้มองภาพแบบที่มันใหญ่ขนาดนั้นนะคะมันมองภาพตามความเป็นจริงบนสัจธรรมว่าแบบ เราได้ทำในสิ่งที่เรารักเราได้รับผิดชอบหน้าที่ของเราในแต่ละวันอะให้มัน complete ไปแล้วทำออกมาให้มันดีที่สุดอะค่ะรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จในระหว่างวันแล้วแต่ว่าอย่างอื่นๆที่เป็นภาพใหญ่ๆอะค่ะรู้สึกว่ามันเป็นของขวัญมากกว่าเหมือนเป็นโบนัสในการทำงานให้กับหนูเองจริงๆการได้เจอกับแฟนๆนะคะได้เห็นคนที่เขาได้ติดตามผลงานของเราได้มาพูดคุยกันนะคะรู้สึกว่าเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากที่แบบเราได้เจอกับผู้คนใหม่ๆอยู่ในโลกนี้ที่เราแบบว่าไม่คิดว่าจะมีใครสักคนหนึ่งอะค่ะที่เดินเข้ามาแล้วแบบมาซัพพอร์ตเราให้กำลังใจหรือแบบมารักเราโดยที่เขาแบบไม่มีเงื่อนไขอะค่ะรู้สึกว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จที่สุดแล้วค่ะเอาจริงๆคือ13ปีที่ผ่านมาค่ะไม่เคยได้หยุดทำงานเลยตั้งแต่ก้าวแรกในวงการบันเทิงอายุ13-14อะค่ะไม่ได้หยุดพักในการทำงานเลยมันจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ใช่ท้อเพราะว่าไม่มีงานทำแต่มันเป็นท้อที่แบบมันเหนื่อยร่างกายเพราะเราใช้ร่างกายในการทำงานทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนร่างกายของเราอะมันกลายเป็นว่ามันอยู่ในโหมดที่ว่าเหมือนมันรันระบบแบบออโต้แล้วอะค่ะมันกลายเป็นว่าเราชินกับการทำงานแบบนี้ไปแล้วก็รู้สึกว่านอนพักแล้วมันก็หายแต่สิ่งสำคัญที่สุดของหนูเลยคือมันคือสภาพจิตใจและสภาพแวดล้อมของสังคมนะช่วงเวลานั้นที่เราไปเจอกับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสถานการณ์เหตุการณ์อะไรเงี้ยนะตอนนั้นเราเจอกับคนเป็นยังไงบางทีเราก็จะเจอกับคำพูดที่แบบมันอาจจะแบบว่ามากระทบความรู้สึกเราบ้างแต่เราก็ต้องแบบมองข้ามผ่านไปแล้วก็แบบก้าวต่อค่ะตอนแรกอะจะเอามาคิดก่อนค่ะจะเก็บมาคิดทบทวนแบบตกตะกอนกับตัวเองนานพอสมควรค่ะเรียกว่าหลายวันบางเรื่องก็เป็นเดือนบางเรื่องก็เป็นปีแต่ท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างมันผ่านมาได้โดยการที่เรายอมรับในความเป็นจริงว่าเราไม่สามารถที่จะจัดการทุกอย่างได้หรอกแบบยอมรับในศักยภาพของเราเองว่า
โฟกัสในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตรงหน้าก็พอทำในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำงานที่เรารักเรามีความสุขเราเจอคนที่เขารักเรามอบความรักให้เขาแบบแค่นี้พอก็ถามตอนแรกๆว่าแบบมันจะเป็นยังไงแทนต้องรับมือกับอะไรบ้างอะไรอะค่ะแต่ว่าจริงๆแทนว่ามันอยู่ที่ประสบการณ์ด้วยแล้วก็การปรับตัวเหมือนยดาก็บอกว่าถ้าอยู่ไปเรื่อยๆเราก็จะเหมือนเรียนรู้เองไปกับมันแทนว่ามันอยู่ที่การปรับตัวแล้วก็ประสบการณ์จริงๆค่ะแต่แทนก็แบบไม่ได้กังวลอะไรมากคือเหมือนแบบถ้าเจออะไรเราก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกับมันการเป็นคนดูเหมือนเราเห็นแค่ผลงานที่มันออกมาแล้วเห็นแค่เหมือนแบบสิ่งที่อยู่หน้างานแบบสิ่งที่อยู่ในจอค่ะแต่พอได้มาทำตรงนี้แทนเรียนรู้ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างมากมันมีอะไรหลายๆอย่างแบบเบื้องหลังอะค่ะที่มันลึกแล้วก็เยอะกว่านี้มากๆคือการทำงานมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่มีเราหรือมีนักแสดงแค่คนเดียวอะค่ะมันมีหลายอย่างเป็นองค์ประกอบแล้วเราแค่เป็นพาร์ทของอันนั้นที่จะมาทำให้งานมันออกมาดีค่ะแทนเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบว่ากดดันหรือคาดหวังกับตัวเองแต่แทนแค่มองว่าอยากอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะแทนไม่ได้คาดหวังว่าแบบเราจะต้องแบบโด่งดังไปไกลแค่ไหนแต่เราแค่อยากทำผลงานให้ออกมาดีแล้วก็แทนอยากเป็นแบบนักแสดงที่พัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นนักแสดงที่ดีค่ะให้เป็น best version ในแบบตัวเองให้เป็นทุกคนรู้จักแทนแบบแทนดวงแก้วในฐานะที่เป็นตัวตนของเราจริงๆค่ะแล้วก็อยากพัฒนาฝีมือด้านการแสดงออกมาให้ดียิ่งขึ้นถ้าในพาร์ทของแบบเป้าหมายในเชิงการทำงานนะคะอาจจะแบบคิดว่าอยากให้รอรับโอกาสเพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบการเซอร์ไพรส์ค่ะรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นถ้าเราไปตั้งความคาดหวังแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างหวังค่ะเราจะรู้สึกผิดหวังใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้คาดหวังมากสิ่งที่เราได้รับมาในอนาคตมันเหมือนกับว่าเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์ในพาร์ทของความสัมพันธ์นะคะก็ยังเห็นว่าแบบว่ายังมีแทนอยู่ข้างๆแบบนี้ไปตลอดแล้วก็คิดว่าจะหวังดีกับแทนแล้วก็ซัพพอร์ตแทนไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะสำหรับแทนเหมือนแทนก็มองว่ามันเหมือนค่อยๆเราค่อยๆก้าวเดินไปด้วยกันค่ะซึ่งในอนาคตเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างแต่แทนคิดว่าอันนี้คือเหมือนเป็นการเริ่มต้นของพวกเราแล้วเราก็คงจับมือก้าวเดินกันไปเรื่อยๆค่ะในอนาคตสำหรับตัวหนูมันคือการเฝ้ามองคนคนหนึ่งกำลังเติบโตค่ะเหมือนเราเห็นพัฒนาการเหมือนเราเห็นต้นไม้ที่มันกำลังเติบโตจากตอนแรกเป็นต้นกล้าอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีค่ะแบบหมายถึงว่าก็อยากเห็นว่าแบบเขาจะเติบโตมาเป็นแบบไหนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะคอยมองอยู่แบบนี้ห่างๆอย่างห่วงๆให้คำแนะนำในสิ่งที่ดีแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็ต้องเป็นเขาเองที่แบบว่าเติบโตขึ้นมาได้ด้วยความสามารถแล้วก็ด้วยศักยภาพของเขาค่ะ ก็เหมือนค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆค่ะก็รู้สึกว่ายังมีอะไรหลายอย่างอีกหลายอย่างมากเลยที่เรายังไม่ได้เจอค่ะโอ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเลยค่ะตั้งแต่เล็กจนโตคุณแม่ก็คาดหวังอยากให้เราสอบได้เกรดเท่านั้นเท่านี้คาดหวังอยากให้เราเป็นแบบนั้นแบบนี้เขาก็จะมีภาพวาดในจินตนาการของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะก็ต้องเลือกเก็บมาบางความคาดหวังของคนที่เขาหวังดีกับเราแล้วก็รักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยอมรับในบางเรื่องไม่ใช่ว่าดื้อหมดทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางอย่างเราอาจจะมีภาพคนละอย่างกับเขาก็จริงแต่ว่ามันก็ต้องหาในมุมที่อยากลองอะไรใหม่ๆบ้างค่ะส่วนตัวหนูเองเป็นคนที่ก่อนหน้านี้ก็อาจจะยังไม่เข้าใจขนาดนั้นนะคะแต่ว่าพอเหมือนได้เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆได้ผ่านประสบการณ์มาเยอะๆผ่านการพูดคุยจากคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าบางอย่างเราไม่ต้องยึดอยู่ในกรอบความคิดหรือความคาดหวังของเราคนเดียวบางทีคนที่เขาอยู่ตรงหน้าเราเขาอาจจะมองเห็นภาพได้กว้างกว่าและเห็นได้ชัดกว่าเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยอมรับในบางเรื่องในสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวตนแล้วเราไม่ได้เป็นทุกข์กับสิ่งนั้นนะคะการแข่งขันมันคือเรื่องปกติอยู่ในทุกวงการเลยค่ะแต่ว่าสำหรับตัวยาเองค่ะยาเลือกในมุมมองที่เราไม่อยากแข่งขันกับใครมันต้องไม่มีแพ้ไม่มีชนะในการเลือกเส้นทางของตัวเองค่ะคือหาความสุขได้จากการที่เราโฟกัสในสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราแค่นั้นก็พอเราหวังดีเราช่วยเหลือใครได้เราก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องการแข่งขันอะมันไม่ได้อยู่ในใจหนูเลยหนูไม่ชอบการแข่งหนูไม่ชอบสงครามอะค่ะไม่ชอบการแพ้การชนะ
ไม่ชอบการเอาผิดเอาถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าทุกๆเรื่องมันมีความยุติธรรมแล้วก็อยุติธรรมอยู่ในเรื่องนั้นๆเสมอแต่ว่าเราต้องหนักแน่นนะคะแล้วก็ต้องมั่นคงไม่วอกแวกอยู่ในเส้นทางของเราเองไม่ต้องมองซ้ายขวาค่ะแทนก็ไม่ชอบสงครามเหมือนกันแทนไม่ชอบการทะเลาะหรืออะไรที่แบบทำให้เกิด conflict ค่ะคือแทนรู้สึกว่าเราแค่ทำพาร์ทของเราออกมาให้ดีที่สุดอะค่ะแล้วก็แทนไม่รู้ว่าการแข่งขันทำไมต้องมีการแข่งขันด้วยแบบแข่งขันไปเพื่ออะไรเราจะแข่งกับคนอื่นไปเพื่ออะไรแทนรู้สึกว่าสิ่งที่เรามองเราควรจะแข่งขันกับตัวเองมากกว่าแล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขแค่นั้นก็แบบแทนคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับแทนแข่งขันกับตัวเองไม่ใช่แข่งขันกับคนอื่นน่ารักมากค่ะแฟนๆนี่ทุกคนคือน่ารักมากแล้วก็จีบเก่งมากลุกหนักมากคือแบบสนุกอะค่ะทุกครั้งที่ได้ไปเจอกับแฟนๆอะเหมือนกับว่าเราได้เข้าไปอยู่ในแบบสวนสนุกเลยค่ะได้เจอแต่ละโหมดแต่ละวันเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเขามาหาเราอะค่ะเขาจะมีการเตรียมตัวมาอย่างเช่นเตรียมมุกมาเล่นเตรียมเพลงมาเตรียมการรีเควสท่าจุ๊บแมวจุ๊บไก่จุ๊บปลาดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นการต้อนรับที่แบบอบอุ่นนะคะอยากเก็บภาพความทรงจำเนี้ยแบบมันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆอะค่ะรู้สึกใหม่มากค่ะคือการได้ก้าวเข้ามาในวงการนี้ทำให้แทนรู้จักคำว่าแฟนคลับเป็นแบบครั้งแรกเลยแล้วก็รู้สึกว่าโลกของการที่มันจะมาเจอกับแฟนๆเป็นโลกที่อบอุ่นมากๆคือเราไม่ได้คิดว่าจะมีแบบโลกนี้อยู่มาก่อนนะคะแต่พอทุกคนให้ความต้อนรับอย่างอบอุ่นก็รู้สึกอุ่นใจค่ะรู้สึกเหมือนมันเติมเต็มจิตใจเราในอีกด้านหนึ่งแล้วเราก็อยากมอบความสุขกลับไปให้แฟนๆเหมือนการให้แล้วก็การรับอะค่ะตอนแรกอาจจะยังไม่ชินรู้สึกแบบจะมีคนมารักเราด้วยหรอแบบเขาทำไมเขาถึงอยากมารักเราเขารู้จักเราขนาดนั้นเลยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเจอกันบ่อยมากขึ้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าเริ่มชินมากขึ้นแล้วก็รู้สึกแฮปปี้มากขึ้นนะคะรู้สึกเหมือนแบบเป็นอีกสิ่งที่คอยมาเติมเต็มจิตใจเราอะค่ะแล้วเราก็อยากแบบรักเขากลับเหมือนกันนะคะ เส้นเรื่องเนี่ยคือไม่ต่างอะไรจากโรลเลอร์โคสเตอร์เลยคือมันมีอะไรที่แบบว่ามาให้เราลุ้นตลอดเลยค่ะทั้งในด้านของความสัมพันธ์แล้วก็เป้าหมายชีวิตของแต่ละตัวละครนะคะเส้นเรื่องนี้ก็จะถูกดำเนินมาด้วยการที่แบบ2ตัวละครเนี่ยเขามีมิชชั่นของเขาเองในการแบบดำเนินชีวิตมาก่อนหน้านี้นะคะจนเขา2คนแบบได้มาเจอกันได้มารู้จักกันมันก็เริ่มค่อยๆเปลี่ยนแปลงเป้าหมายในชีวิตของตัวเองจากที่โฟกัสแค่ครอบครัวโฟกัสแค่ตัวเองคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมาเปลี่ยนเป็นการโฟกัสคนตรงหน้าโฟกัสแบบคนที่เรารู้สึกดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เจอบททดสอบกับความรักค่ะที่ไม่รู้ว่าจะสมหวังหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้2ตัวละครนี้มันค่อนข้างน่ารักตรงที่ว่าเขาพยายามที่จะประคับประคองแล้วก็พยายามที่จะฝ่าฟันทุกๆอุปสรรคเพื่อให้ความรักครั้งนี้มันสมหวังค่ะอิงเป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักมากเป็นเด็กผู้หญิงที่ค่อนข้างสู้ชีวิตอะค่ะถ้าให้พูดได้เห็นภาพก็เป็นเด็กตัวเล็กๆเล็กพริกขี้หนูจิ๋วแต่แจ๋วเป็นจิ๋วที่แบบสู้ชีวิตสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเห็นตัวละครตัวนี้แล้วจะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตอะค่ะอย่างตอนนั้นที่อ่านบทไปก็รู้สึกว่าแต่ตอนนี้ที่เรากำลังทำงานอยู่แล้วเราเหนื่อยพอเห็นตัวละครนี้เข้าไปก็รู้สึกว่าแบบเรามีกำลังใจในการไปต่อลิลินค่ะเป็นนักธุรกิจค่ะก็คาแรคเตอร์ของลิลินจะมีความเป็น working woman คือเป็นผู้หญิงแกร่งเป็นคนแบบชอบวางแผนรู้ทันคนมีเล่ห์เหลี่ยมซึ่งเราอาจจะไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมเท่าลิลินค่ะแต่แทนรู้สึกว่าคาแรคเตอร์นี้เป็นคาแรคเตอร์ที่รักตัวเองนะคะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตแล้วก็รู้รสนิยมของตัวเองแล้วเขาเป็นตัวละครที่เหมือนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะพยายามหาทางแก้ไขแล้วก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆค่ะ
ความยากของเรื่องนี้อยู่ที่เส้นเรื่องแล้วก็การถ่ายทำโลเคชันในการถ่ายค่ะเพราะว่าโลเคชันในการถ่ายเราถ่ายทำในสวนสนุกค่ะซึ่งพอมันเป็นสวนสนุกเนี่ยมันค่อนข้างกว้างมันก็จะต้องคุมในเรื่องของเวลาแล้วก็ฉากในแต่ละฉากที่ต้องถ่ายทำอะค่ะจะเป็นเรื่องของแบบว่าการถ่ายทำมากกว่าเป็นเบื้องหลังมากกว่าค่ะส่วนเบื้องหน้าในพาร์ทของแบบการตีความตัวละครบทบาทอะไรแบบนี้ค่ะรู้สึกว่า handle ได้ไม่ได้กดดันมากจนเกินไปค่ะเส้นเรื่องหลักเนี่ยเรียกว่า 60-70% คือโรแมนติกเลยค่ะน่ารักหอมแก้มกันบ่อยๆเขินค่ะเขินแบบมองหน้ากันเองบางทีก็หลุดขำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางฉากก็รู้สึกว่าแบบกดดันจังเลยที่แบบต้องถ่ายฉากที่มันเป็นฉากโรแมนติกอะไรแบบนี้ค่ะ เขินค่ะไม่ชินกับการที่ต้องมาถ่ายฉากโรแมนติกด้วยแล้วก็เหมือนมีคนอยู่เยอะด้วยอะค่ะแต่ว่าจริงๆก็เราก็มีการเวิร์กช็อปมาด้วยค่ะแต่ว่าพอมาเข้าฉากจริงมันก็ยังไม่ชินอยู่ดีค่ะก็เขินนอกจากในมุมความรักแล้วทุกคนก็น่าจะได้เห็นอีกหลายๆมุมเช่นมุมในพาร์ทของการทำงานพาร์ทของครอบครัวค่ะแล้วก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่ relate กับชีวิตจริงของใครหลายๆคนได้คนที่อาจจะมีความรักในรูปแบบนี้ค่ะอาจจะทำให้เขาเรียนรู้จากซีรีส์เรื่องนี้ได้มากขึ้นแล้วก็เหมือนอาจจะทำให้เข้าใจความรักมากขึ้นค่ะในมุมมองแบบนี้ค่ะยังไงก็ฝากซีรีส์ Play Park รักไม่คาดฝันด้วยนะคะเชื่อว่าหลายๆคนดูแล้วต้องได้ความสุขแล้วก็หลายๆข้อคิดกลับมาอย่างแน่นอนค่ะทุกวันศุกร์เวลา20:30 น.นะคะทางช่อง 3 HD ช่อง 33 ค่ะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ